สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่าเรือนไม้ของ R15 ตัวใหม่นะครับผมเริ่มเลยครับโอเคครับผมอันดับแรกตัวนี้เปิดมาก็จะเป็นแสดงอยู่ที่ audio หรือระยะทางรวมตั้งแต่ออกจากศูนย์นะครับแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันก็คือกด select นะครับจะขยับไปที่ทิป1ครับผมเวลากด reset ก็คือปุ่มด้านขวานะครับกดค้าง1วินาทีเพื่อ reset เป็น0เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทิป2ครับผมแล้วก็เวลาน้ำมันเหลือ 1.9 ลิตรก็จะมีทิป F ขึ้นนะครับก็จะบอกว่าเราตั้งแต่น้ำมันเหลือ 1.9 ลิตรเราขับไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับครับอันนี้คือนาฬิกานะครับนาฬิกาจะบอกเป็น12ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์นะครับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรหรือเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรก็ได้โดยการกดปุ่ม select ค้างนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับแต่ในที่นี้ผมใช้กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถัดไปก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้ก็ไปขับมาก็ได้อยู่ประมาณ 48.9 นะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยของความเร็วนะครับก็คือเราขับออกไปก็จะขึ้นตัวนี้ก็จะขึ้นค่าเฉลี่ยการรีเซ็ตก็คือกดปุ่มด้านขวาค้างนะครับเพื่อรีเซ็ตอันนี้ผมเพิ่งรีเซ็ตไปนะครับครับโอเคอันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้อันนี้ก็คือตำแหน่งไฟเกียร์ว่างนะครับถัดลงมาก็จะเป็นไฟของอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับสีแดงถัดลงมาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นไฟสถานะเครื่องยนต์นะครับสีส้มแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นไฟเลี้ยวข้างบนด้านล่างเป็นไฟสูงนะครับโอเคนี่ก็บอกตำแหน่งเกียร์วัดรอบเครื่องยนต์วัดความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคแล้วก็การตั้งค่าความสว่างหน้าจอเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ